เราจะมาแข่งรถแข่งขี่รถเดี๋ยวแข่งขี่รถแบบเรือก่อนอื่นต้องรอให้พี่ตังทางแล้วเร็วหน่อยนะพี่ตัง มันจะคลิปก่อนหน้านี่เดี๋ยวพี่สร้างเสร็จเห็นแล้วคิดไปเลยมึงอะไรอีก เดี๋ย ล่ะ วพี่กดถอยหลังมาหน่อยไม่ได้อะ โอเคครับแป๊บนึงขอลองแป๊บนึงเราพี่ลืมอะไรอีกล่ะโอเคไปเรือจางเลยเรือเราแข่งขี่เรือบนบกนี่สิ เสียละ นี้เวลาจริงอย่าไปเลยก็พยายามเดี๋ยวจะเป็น กินเรือจริงเหมือนเกมนี้โคตรเลยมีการขี่เรือบนบกใกล้จะถึงแล้วนิดเดียวเฮ้ยเรืออยู่ในไหน เฮ้ยเตียบ เรือแตก เรือหายไปเริ่มจุดเริ่มต้นเลยเตียบ ไม่ได้ปึ๊บบดพี่ตังตีใช่ไหม ไม่อยู่ไกลอะเตียบหน้ากับหลังแดงแล้วเว้ยแดงแล้วเอ้ยตัวสนามพี่แวร์นะเตียบอย่าขวางพี่สิเอาให้อยู่ตีเรียนเนี่ยเดี๋ยวว่าเตยเหตุ ออกไปสิพี่ตังยังไม่เขียน ได้อะไล่เอาหมดโอเคเอาเรือพี่หาย แตกแล้ว เอาวะได้ได้ไงอ่ะแต่คู่อะโอเคเอาใหม่เทียบจะโกง บด เริ่มใหม่เลย พี่ตังมาตบใช่ไหมตั้งก่อนมีน้ำยาก่อน โอเคแล้วต่อไงครับโอเค5 4 3 2 1ไปเลย เรือลงกลางนะโอ้ยจะเก็บตัวเด้อ จะขึ้นบนเหรอเดี๋ยวเบียดดิ ไม่ได้เพียดหนูจะเป็นคนชนะให้ได้แล้วด้าเพราะหนูต้องเป็นคนเปิดกล่องให้ได้โอเคถึงขวดแก้วแล้ว อีบังอ่ะ บังอะไร อีบังพี่อ่ะ ไม่ได้บังเท่าไหร่ขี่เรือไปทางนี้ไปให้พี่ตังก่อนไปทางนี้อย่าบิดรู้สึกเลยแล้วแข่งกันสิ อย่าโกงเดียว ก่อนนึกว่าก่อน เริ่มใหม่พี่เกลียวนี่ยังไงเราโยนพี่เกลียวนี่ ไม่ อย่าโกงดิเดี๋ยวพี่อ่ะ แล้วพี่ตังที่ไหนพี่ตังพี่สอน เห็นไหมปังเลยสนามเลย ตำไปเลย ไอ้ตีอย่าโกงมาใหม่เลย จะได้ พี่อยู่นี่ตีปุ้งหลังเนี่ยพี่อยู่นี่ ไปเริ่มใหม่เลย โอ้ยมันไม่ร้านนี่แหละเงินโกงอ่ะ ไม่โกงก็ได้ เย้พี่จะทำที่ไม่โกง ทำยังไง ตัดคลิปก่อนแล้วกัน จะต่อคลิปไปเช็ค เป็นการปิดนะเมื่อกี้เปิดแล้วเนาะเตะลุยไม่ยังเปิดอยู่ไหมเนี่ย เปิดอยู่ เรียกมันเดินไหม เดินอยู่ เดินดังมากน้องเล็กถ้าเรือศัตรูแตกนี่ก็ถือว่าเบาๆเลยนะแค่นี้นะ แต่หนูว่ามันมืดอ่ะ ตรงไหนวะเนี่ย
เลยครับเดี๋ยวฝันว่าตอนนี้ต้องให้กี่โลจังอ่ะชนะยัง ยังไม่ถึงกล่อง เอาพี่ตามมาเปิดเร็วจัง พี่ถึงแล้วเนอะ อย่ามาโกหกเลยไหนพี่ตามบอกว่าขี่เร็วไงพี่โกงอ่ะโห เย่ชนะแล้วเว้ยเย่เย่เย่ ตอนนี้ยากกว่าเดิม มาครับตอนนี้เอาวันนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะเอาคลิปแรกโอเควันนี้เนาะสวัสดีครับสวัสดีครับหาย